อยู่ดีครับผมไม่เหลือตัวแล้วหรือไงนี่ก็ยังอยู่นะครับผม3 รังยังอยู่อุ้ยเต็มอันเดิมครับผมจุดเดิมนู่นนอนคารูเลยครับนู่นขอพับเลยครับผมอุ้ยข้างหน้า2 ตัวคู่ครับโอ้โห1 ตัว 2 ตัวครับนี่ข้าวโพดกระเด็นมานี่เลยครับผมโอ้โหเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับผม